คือการหาความหมายของชีวิตอะเราหาวิธีเราเองมันสนุกกว่าเรายังมีประสบการณ์เยอะถ้าไม่ตายก่อนถ้าตายก็แค่จบถ้าเรากลัวอะไรเราไปศึกษาให้ดีไปรู้เกี่ยวกับมันว่าสิ่งที่เรากลัวคืออะไรพยายามค้นหาแล้วก็พยายามจัดการกับมันนะคะอันนี้แหละน่าจะเป็นความเชื่อหลักๆของเราก็คือเชื่อในเรื่องที่พิสูจน์ได้เมื่อเวลาคนมีความเครียดหรือโดดเดี่ยวหรือเศร้าเป็นอย่างที่สุดนะครับที่เขาต้องการคือต้องการมีอะไรมาคอนเนคกับเขาซึ่งศาสนาเป็นตอบโจทย์ส่วนหนึ่งนะครับแต่มีอีกหลายอย่างอย่างเช่นดนตรีผมก็ส่วนหนึ่งครับเมื่อนึกย้อนไปในวัยเด็กผู้คนส่วนใหญ่ในสังคมไทยมักคุ้นเคยกับการถูกปลูกฝังความศรัทธาในศาสนาหรืออย่างน้อยก็มักจะถูกปลูกฝังอบรมโดยมีชุดความเชื่อบางอย่างที่สืบทอดผ่านคนรอบตัวและหล่อหลอมให้เรามีความคิดค่านิยมการกระทำที่แตกต่างกันศรัทธาความเชื่อเหล่านี้ได้เข้ามาเป็นองค์ประกอบหนึ่งของชีวิตจนเราอาจจะคิดไม่ถึงหรือไม่เคยสังเกตจากการถูกปลูกฝังผ่านทางครอบครัวบุคคลใกล้ตัวระบบการศึกษาหรือแม้แต่ประสบการณ์ส่วนตัวของแต่ละบุคคลจนก่อร่างเป็นทัศนคติความคิดความเชื่อและวิธีที่คนเราปฏิบัติต่อการในสถานการณ์ต่างๆในสังคมทุกวันนี้ศาสนายังคงมีความสำคัญต่อผู้คนจำนวนไม่น้อยศรัทธาของแต่ละศาสนาล้วนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับเหล่าศาสนิกแต่นอกจากเหล่าศาสนิกชนแล้วก็ยังมีกลุ่มคนอีกจำนวนหนึ่งค่ะที่เลือกที่จะนิยามตัวเองว่าเป็นอศาสนิกหรือผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาซึ่งข้อมูลในปี 2555 จนถึงปี 2558 ผลการสำรวจขององค์กรพิวแห่งสหรัฐอเมริกาพบว่าทั่วโลกมีผู้ประกาศตนว่าไม่นับถือศาสนาเป็นจำนวนเพิ่มสูงขึ้นถึง 1,100 ล้านคนนับเป็นอันดับ 3 ค่ะรองจากศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามมันอาจจะเป็นการนิยามแบบกว้างๆให้เห็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ว่าเขากำลังมีทิศทางในการที่เรียกได้ว่าศรัทธาเกี่ยวกับศาสนาน้อยลงดีกว่าศรัทธาเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเล่าแนวคิดวิถีปฏิบัติของศาสนาน้อยลงและเลือกที่จะไม่ปฏิบัติไม่เชื่อถือไม่ยึดถือตามศาสนาแนวคิดของศาสนาต่างๆบนโลกนี้และเลือกที่จะมีวิถีของตัวเองซึ่งวิถีของตัวเองก็คือการอาจจะยึดตามวิทยาศาสตร์หรือยึดถือตามที่ตัวเองต้องการว่าฉันอยากทำสิ่งที่ฉันพอใจซึ่งมันเป็นเรื่องของศาสนาไหนก็ได้ก็ลูกก็เป็นเหมือนกันเนาะแต่เราก็ห้ามเขาไม่ได้นะถ้าเขาชอบของเขาใช่ไหมเราก็พูดไม่ได้พี่ว่าเปิดกว้างพอแล้วนะสังคมไทยเปิดกว้างพอที่จะบอกได้ว่าคนไม่นับถือศาสนาไม่จำเป็นต้องเป็นคนเลวใช่ไหมเพราะว่าเราดูจากพฤติกรรมการจะบอกว่าคนนั้นดีคนนั้นไม่ดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องศาสนาแต่มองจากพฤติกรรมมองจากสิ่งที่เขากระทำกับคนอื่นกับสังคมมากกว่าว่าเขาทำสิ่งที่อาจจะเป็นบรรทัดฐานสังคมเรียกว่าเป็นความเลวเป็นความชั่วหรือเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเจ็บปวดเดือดร้อนอันสิ่งนั้นแหละคือเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาจะบอกได้ว่าคนนี้เป็นคนดีไม่ดีเด็กรุ่นใหม่เขาอาจจะแบบไม่ได้ดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจศาสนาแต่พี่มองว่าเขาอาจจะมีอย่างอื่นที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้เขาประคองตัวหรือประพฤติตัวในทางที่แบบมันไม่ได้ไปเกะกะล้าลานใครเช่นอาจจะมีคุณธรรมที่เขาอาจจะได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวขัดเกลาเป็นตัวประคองให้เขาไม่หลงทิศหลงทาง การที่เราจะเป็นคนดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาจะนับถือศาสนาหรือไม่เชื่อในศาสนา มันมาจากปัจจัยหลายอย่าง การศึกษาครอบครัวเพื่อนฝูง เพราะฉะนั้นการเป็นคนดีไม่ได้อิงกับอะไรกับการนับถือหรือไม่นับถือศาสนาค่ะมันอยู่ที่ตัวเขาค่ะเพียงแต่สิ่งรอบๆมันอาจจะมีปัจจัยมีผลมีเอฟเฟกต์กับความเชื่อของเขาแค่นั้น ศาสนาเป็นรากฐานหนึ่งของขนบประเพณีและวัฒนธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นในสังคม เพื่อตอบสนองต่อสัญชาตญาณของมนุษย์เองที่มีความกลัวความไม่รู้ และศาสนาได้เข้ามาเป็นคำตอบในการเยียวยาเรื่องดังกล่าว โดยเริ่มจากการเป็นแค่ความเชื่อและพัฒนาต่อเนื่องมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าศาสนาในปัจจุบัน แม้ไม่ได้นับถือหรือมีความเชื่อทางศาสนาในรูปแบบการศรัทธาแต่การทำความเข้าใจศาสนาในอีกรูปแบบหนึ่งก็ช่วยให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์และสังคมของเราได้มากขึ้น พัชรพงศ์กุลกาญจนาชีวินนะตอนนี้อายุ 29 ก็ทำงานเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ทำเป็นอาจารย์พิเศษด้วยวาดพวกงานสถาปัตยกรรมส่วนมากเป็นงานสันนิษฐานแบบว่าเวลาแบบว่ามีคนทำนิทรรศการอาคารประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเราต้องการแบบงานสันนิษฐานหรือแบบให้ขึ้นภาพจำลองถ้าจะบอกว่าเป็นอัศทนิกตอนไหนเนี่ยคือเราก็ต้องทบทวนตัวเองว่าอะไรที่จะไม่นิยามตัวเองเป็นอัศทนิกได้เนาะเราอ่ะก็ไม่ค่อยเชื่อเรารู้สึกอยากแยกขาดออกมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าของพวกนี้มันมีอำนาจมากเกินไปอ่ะบางอย่างเราต้องตามว่าอ่ะสมมติว่าผู้นำศาสนาคนนั้นคนนี้เกจิคนนั้นคนนี้พูดเราเถียงได้ไหมอ่ะเวลาบอกศาสนาพุทธแบบเป็นศาสนาที่ตั้งคำถามได้ไม่เชื่อได้ประเด็นคือคนไม่เชื่อคนตั้งคำถามอ่ะในสังคมศาสนานั้นเองอ่ะยอมรับการตั้งคำถามหรือการไม่เชื่อแค่ไหนคือเราก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ก็ถอยห่างเด็กปัจจุบันเขากล้าถามแต่ว่าถ้าเราไม่มีคำตอบที่มันแบบมีสมเหตุสมผลให้เขาก็จะเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่คำตอบอ่ะมันเป็นการแบบบอกให้เราเชื่อตามๆกันมามันได้เหรอเขาก็จะเริ่มรู้สึกไม่ศรัทธาแต่ว่าปัญหาคือสังคมไทยเป็นสังคมที่ถูกสอนให้ท่องจำแล้วก็จำต่อๆกันมาโดยไม่มีการไปค้นคว้าว่าไอ้จริงๆที่มาของคำสอนนี้มันคืออะไรหรือคำสอนนี้มีที่มาอย่างไงเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์หลักศาสนามันจึงต้องอยู่บนพื้นฐานของการเปิดกว้างแล้วก็รับฟังแล้วก็ต้องดูบริบทสิ่งแวดล้อมทุกอย่างว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเรามองว่าการนับถือศาสนามันเป็นประสบการณ์หนึ่งของการใช้ชีวิตอ่ะการไม่นับถือศาสนาก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะการใช้ชีวิตการไม่นับถือศาสนาเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกจินตนาการเราเปิดขึ้นคือเราไม่จำเป็นต้องเชื่อแต่เราสามารถแบบชื่นชมหรือ appreciate ความเชื่อนั้นได้อ่ะเราก็ยังแบบว่าสนใจพวกพิธีกรรมทั้งท้องถิ่นทั้งแบบงานหลวงงานราชปกติเราก็ชอบไปดูอะไรเงี้ยมันก็ยังชอบในมิตินั้นอยู่ตอนเด็กเนี่ยเป็นคนติดวัดมากคือแบบว่าคือติดหนักกว่าที่บ้านด้วยเราชอบแบบอะไรหลายๆอย่างของวัดศิลปะภายในอาคารเราชอบแบบพิธีกรรมที่มันเห็นแบบความมันตื่นตาตื่นใจมันก็มีเยอะตอนเด็กเราก็ชอบผู้ใหญ่ก็เข้าใจว่าเราเป็นคนที่แบบเคร่งศาสนาสูงแต่ตอนนั้นเราก็รู้ตัวแหละว่าจริงเราชอบพวกศิลปะวัฒนธรรมที่มันอยู่ในวัดในอาคารศาสนสถานเราก็ไปหมดเลยแบบโบสถ์คริสต์ก็ชอบศาลเจ้าจีนก็ชอบวัดก็ชอบตอนนั้นก็ชอบไปทั่วสมมุติว่าถ้าประเทศไทยไม่มีศาสนามันก็จะไม่มีวัฒนธรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยมันก็จะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันอาจจะเป็นแบบไหนก็ได้คือศาสนามันเป็นเหมือนองค์ประกอบในชีวิตของเราอ่ะมันเป็นเรียกว่าเป็นตัวร่างที่ทำให้เกิดองค์mindset ทัศนคติความคิดความเชื่อค่านิยมและการปฏิบัติต่อกันศาสนาคือตัวที่ทำให้เราหลุดพ้นจากความกลัวและความไม่รู้แล้วก็ฟังเพลงวาดรูปนั่งพักเดินเล่นจะบอกว่าพวกนี้มันเป็นพิธีกรรมอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคือเราไม่ได้บอกว่าวิธีการเรามันพิเศษกว่าแบบคนที่แบบไปหาวัดเพื่อเป็นที่พึ่งนะคือบอกว่าเราสงสัยในความหมายของชีวิตเราก็อยากหาคำตอบเองเราไม่อยากได้คำตอบมันเป็นรูปมันไม่สนุกอะชีวิตเราทั้งทีเกิดมาชีวิตเดียวทำไมเราต้องมานั่งหาว่าคำตอบของความสุขที่ยั่งยืนมันต้องคนนี้ต้องพูดคนนั้นต้องพูดถ้าเราทุกข์เราก็ไปหาวิธีเราเองศาสนามันยังไงมันก็จำเป็นอ่ะมันคือภาษาเดียวที่คนสามารถเข้าใจร่วมกันหรือแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้อ่ะ
แต่ประเด็นคือพอสังคมมันหลากหลายขึ้นมันหลากหลายแน่นอนมันเปลี่ยนแน่นอนศาสนาไม่ใช่ภาษาเดียวในการมีปฏิสัมพันธ์กันในสังคมแล้วอะศาสนาไม่ได้เป็นเพียงหลักยึดถือเพียงอย่างเดียวเท่านั้นในการใช้ชีวิตแม้แต่คนที่ไม่ได้ศรัทธาหรือยึดถือความเชื่อใดเลยก็ยังมีกฎเกณฑ์ที่สังคมกำหนดขึ้นสำหรับเป็นแนวปฏิบัติร่วมกันของผู้คนหรือในบางครั้งการผสานความเชื่อที่หลากหลายสำหรับใช้เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตก็เป็นสิ่งที่คนจำนวนมากเห็นกันว่าสามารถทำได้พรจิรามีขำนะคะจบป.ตรีมาจากวิทยาลัยศาสนศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะปัจจุบันเป็นนักศึกษาปริญญาโทอยู่ที่สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลเช่นเดียวกันค่ะหลักๆนะคะก็คือเรียนมาจากโรงเรียนคริสต์แล้วก็ที่บ้านเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วหลักๆเลยเป็นคนที่เชื่อในเรื่องวิทยาศาสตร์ความจริงที่พิสูจน์ได้ค่ะเรามีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจกับหลายๆศาสนาถ้าเชื่อแบบนี้แล้วเราเอามาปรับใช้กับเราและเราพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นเราได้ใช้ชีวิตในสังคมไปในทางที่ดีขึ้นเรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะก็เลยรู้สึกว่าเรามีความประยุกต์ความเชื่อแบบนี้ค่ะศาสนิกของคนทั่วไปอาจจะเข้าใจว่ามันหมายถึงว่าคนที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลยใช่ไหมคะบางคนเขาก็รวมคำว่าพหุศาสนาคนพหุศาสนาหมายความว่ามูเตลูอ่ะเขาก็จัดเป็นพวกไม่มีศาสนาเหมือนกันหรือกลุ่มที่เชื่อเรื่องปรัชญาหรือกลุ่มที่เชื่อในวิทยาศาสตร์หรือกลุ่มที่เชื่อลัทธิพูดผีบางทีบางคนเขาก็มองว่ากลุ่มนี้มีศาสนานะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของคนทั่วไปคำว่าไม่มีศาสนาหมายถึงคุณไม่มีศาสนาไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวที่มันเป็นในเชิงความเชื่อสปิริชวลเลยแต่ในเชิงทางวิชาการเนี่ยมันจะมีหลากหลายความหมายแล้วมันก็ไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าเหมือนแบบนี้เท่านี้นะหรือแบบนี้เท่านี้นะแต่ว่ามันยังมีการตีความที่ต้องให้ถกเถียงกันไปสำหรับคนที่เขานับถือศาสนากันเองมองคนที่นับถือศาสนาด้วยกันเขามีความดีแบบเดียวกันอยู่แล้วป่านมองว่าอะไรที่ป่านทำแล้วมันได้พัฒนาตัวเองพัฒนาคนรอบข้างพัฒนาสังคมหรือว่าอะไรทำแล้วมีความสุขไม่เดือดร้อนใครอันนี้ก็ถือว่าเป็นความดีอย่างหนึ่งแต่บางครั้งถ้าป่านไปช่วยเหลืออะไรใครป่านรู้สึกมีความสุขแต่ว่าคนที่ถูกช่วยเหลือไม่ได้แฮปปี้ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือป่านก็รู้สึกว่ามันจะใช่ความดีจริงหรือเปล่าบางอย่างมันก็ต้องดูเอานะคะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือไหมป่านเชื่อเรื่องชาตินี้ค่ะเพราะป่านรู้สึกว่าชาตินี้เราได้ใช้ค่ะชาติหน้าเราไม่รู้เราจะได้ใช้ไหมเราจะเกิดเป็นคนแล้วเราจะได้ใช้มันหรือเปล่าป่านก็เลยรู้สึกว่าพยายามทำทุกอย่างที่ให้เราใช้ได้ภายในชาตินี้ค่ะถ้าตายไปก็คือเราทำพิธีกรรมทางศาสนาอย่างที่บ้านนับถือพุทธถ้าป่านเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็คือคนที่ทำพิธีกรรมคงไม่ใช่เราอะค่ะคงเป็นคนรอบตัวเราก็คงเป็นแบบพุทธไปถ้าถามว่าตายแล้วไปไหนป่านเชื่อว่ามีเกิดมีดับเกิดแล้วดับไปเลยไม่ได้มาวนเวียนอะไรอีกป่านลองจินตนาการตัวเองถ้าป่านเข่งแค่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งนับถือศาสนาในศาสนาหนึ่งป่านคงไม่กลายเป็นคนยืดหยุ่นขนาดนี้ค่ะพอเราไปเจอเพื่อนที่นับถือศาสนาอื่นเพื่อนชนชาติอื่นเราสามารถแลกเปลี่ยนกับเขาได้โดยเราที่เปิดใจฟังอะค่ะป่านสามารถเรียนรู้เรื่องความแตกต่างได้ดีได้พยายามเข้าใจความเชื่อของเพื่อนนะคะตัวป่านเองนะคะมองว่าความรู้ไม่ว่าจะเรื่องศาสนาหรือว่านอกเรื่องศาสนาอะไรก็ตามเป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุดค่ะการที่จะบอกว่าใครรู้กว่าใครได้จริงๆนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะพูดได้จริงๆอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าคนที่ไม่นับถือศาสนารู้มากกว่าคนที่นับถือศาสนาไหมเขาเรียกว่าความจริงของคนเราอะค่ะมันก็แตกต่างกันแต่ว่าความจริงของคนอื่นที่มันแตกต่างกับเราผิดไหมก็ถือว่าไม่ได้ผิดค่ะเราแค่มีความจริงที่แตกต่างกันเฉยๆค่ะ การเลือกนำบางคำสอนของแต่ละศาสนามาผสมผสานปรับใช้เป็นแบบแผนการดำเนินชีวิตของตัวเองนับได้ว่าเป็นอศาสนิกอีกรูปแบบหนึ่งที่พบได้ในสังคมไทยนอกจากนี้แล้วค่ะวิถีแห่งอศาสนิกก็ยังสามารถจำแนกออกไปได้อีกหลายรูปแบบตามนิยามความหมายที่หลากหลายของแต่ละบุคคลมีความแตกต่างและสลับซับซ้อนเกินกว่าที่จะชี้ชัดได้ว่านิยามของอศาสนิกที่ถูกต้องจะต้องเป็นแบบใด
กันตพงษ์งามวงศานะครับเป็นนักศึกษาวิชาดนตรีครับเอกกีตาร์ไฟฟ้าผมนั้นเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดครับวิถีชีวิตผมก็เป็นปกติอยู่แล้วที่จะใช้ชีวิตอยู่กับศาสนามาตั้งแต่เด็กๆเกิดมาก็มีศาสนาให้แล้วคำตอบที่เราเคยเจอมาตอนเด็กเราก็คิดว่ามันถูกทั้งหมดครับเราเคยใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วก็มาเจอศาสนาที่หลากหลายครับเจอเพื่อนที่เป็นมุสลิมหรือเป็นเพื่อนที่เป็นศาสนาอื่นต่างศาสนิกครับก็เลยคิดว่าเราสามารถตั้งคำถามกับตัวเองได้ไหมว่าเราเชื่อเพราะอะไรแล้วก็เลยมีคุณค่าบางอย่างที่เลยมาแทนโดยที่ไม่ต้องพึ่งความเชื่อทางศาสนาได้ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าศาสนาเนี่ยเคยเป็นอย่างหนึ่งครับที่ช่วยทำให้เป็นที่พึ่งพาทางจิตใจนะครับแต่ผมคิดว่ามีอย่างอื่นอีกมากมายเลยครับที่สามารถเป็นที่พึ่งทางจิตใจได้เมื่อเวลาคนมีความเครียดหรือโดดเดี่ยวหรือเศร้าเป็นอย่างที่สุดนะครับที่เขาต้องการคือต้องการมีอะไรมาคอนเนคกับเขาซึ่งศาสนาเป็นตอบโจทย์ส่วนหนึ่งนะครับแต่มีอีกหลายอย่างอย่างเช่นดนตรีผมก็ส่วนหนึ่งครับคือผมว่าเป็นเรื่องที่ปกติแล้วครับที่ทางครอบครัวเขาจะไม่ได้เข้าใจในภาวะของคนไม่นับถือศาสนาครับเพราะว่าเขาเติบโตมาในวิถีชีวิตแบบนั้นตอนเด็กผมจะถามเขาว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมเขาถึงทำกันมาแบบนี้เขาก็จะห้ามผมพูดจะพูดเป็นเรื่องศาสนาพูดไม่ได้ผมเป็นคนที่สงสัยตั้งแต่แรกครับว่ามันทำอย่างนี้ทำไมต้องถอดรองเท้าในการใส่บาตรพอเริ่มขึ้นมัธยมผมก็เริ่มตระหนักว่าเริ่มมีแนวคิดแต่เริ่มสงสัยเพิ่มขึ้นครับแล้วแต่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะออกจากวิถีชีวิตจากศาสนาแล้วได้มารู้จักวิชาปรัชญาก็เลยคิดว่าเราสามารถที่ตั้งคำถามกับความเชื่อตัวเองได้ถ้าเราเข้าใจศาสนาจริงๆว่าศาสนาไม่ได้สอนทุกศาสนาไม่ได้สอนให้คนเป็นคนดีนะศาสนาสอนให้เราหาทางพ้นจากทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ตามเวของเขาตามเส้นทางและตามแนวทางของเขาแต่เส้นทางของการไปสู่ความพ้นทุกข์จำเป็นจะต้องทำความดีซึ่งความดีมันก็อาจจะมีมาตรฐานของแต่ละศาสนาอยู่ที่เรียกว่าความดีแต่ละศาสนาคืออะไรบางศาสนาความดีคือการวิงวอนต่อเทวดาบางศาสนาความดีคือการกระทำที่ให้อภัยผู้อื่นบางศาสนาความดีคือการเสียสละชีวิตเราต้องเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนมุมมองหรือตีความใหม่ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของศาสนาคืออะไรแล้วไม่เอาความดีเป็นเป้าหมายของศาสนาเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่มีศาสนาไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำตัวไม่ดีหรือไม่เป็นคนดีเพราะมันเป็นเวหนึ่งแค่นั้นเองมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเลือกปฏิบัติตามหลักศีลธรรมแบบไหนมากกว่าผมเขียนเกี่ยวกับพวกศาสนาหรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ่อยครับหรือทางครอบครัวเขาก็เริ่มเห็นว่าถึงเขาไม่มีศาสนาเขาก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพอย่างใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้โดยที่มีปัญหากับคนอื่นแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจุดไหนที่เขายอมรับหรือเขาอะไรแต่มันเป็นเปลี่ยนผ่านเป็นลำดับจุดเปลี่ยนจริงๆอาจจะเป็นตอนที่ผมกลับบ้านไปแล้วเขาก็บอกว่าชวนไปวัดอะไรพวกนี้แต่เขาไม่ได้บอกผมนะครับเขาบอกว่าเขาจะบอกกับญาติว่ามาร์คไปวัดไหมล่ะอะไรประมาณนี้ครับผมชื่อมาร์คนะครับแล้วคนในครอบครัวผมก็บอกว่าคงไม่ไปแล้วมากอะไรประมาณนี้เขาก็เข้าใจในส่วนหนึ่งครับผมว่าความดีในศาสนาเนี่ยนะครับหรือศีลธรรมในศาสนาเนี่ยมีความจำเพาะมากนะครับเพราะมันเกิดภายใต้วัฒนธรรมและกฎเกณฑ์ในเรื่องนรกสวรรค์นะครับก็ไม่เหมือนกันลักษณะของนรกสวรรค์ก็ไม่เหมือนกันครับบางศาสนาความเชื่อว่ากินหมูเนี่ยเป็นบาปไปลงนรกบางศาสนาบอกไม่เป็นไรบางศาสนากินเนื้อได้กินเนื้อไม่ได้บางศาสนาบอกว่าตายแล้วมีการเป็นว่ายตายเกิดมีชาตินี้ชาติหน้าแต่บางศาสนาบอกไม่มีครับคราวนี้จะเป็นเรื่องที่ยากมากที่คิดว่าหลักใดมันจะถูกถ้าเกิดสมมติว่าหลักนี้ถูกแล้วหลักอื่นจะเป็นผิดเหรอเอาจริงผมเริ่มศึกษาศาสนาหรือปรัชญาพวกนี้ตอนที่ผมเลิกนับถือศาสนานะครับกลับกันเลยตอนที่ผมนับถือศาสนาผมไม่เคยศึกษามาเลยไม่เคยไปสนใจฉันสามารถไปเรียนรู้ศาสนานี้ได้ด้วยผมมีทุกคัมภีร์อัลกุรอานคัมภีร์ไบเบิลพระไตรปิฎกของพุทธยิ่งค้นคว้ายิ่งเห็นวัฒนธรรมของคนยุคก่อนวัฒนธรรมของคนที่หลากหลายคือแล้วเราสามารถเข้าใจได้ด้วยครับเป็นกลางทางศาสนาเป็นกลางทางความเชื่อและสามารถเข้าใจคนอื่นที่นับถือศาสนาที่แตกต่างกันได้ในสังคมไทยแม้จะยังไม่มีบทบัญญัติอย่างเป็นทางการและชัดเจนว่าบุคคลสามารถระบุความเป็นอศาสนิกได้แต่ว่าในทางปฏิบัติไม่ว่าใครก็สามารถที่จะเลือกประกาศและปฏิบัติตามแนวทางที่ตนเองยึดถือซึ่งในบางครั้งค่ะผู้คนเหล่านั้นก็ต้องเผชิญกับแรงเสียดทานจากคนใกล้ตัวหรือสังคมรอบข้างจากช่องว่างของความไม่เข้าใจหรือไม่ยอมรับเราก็ไม่ได้ประกาศตัวเองว่าไม่มีศาสนานะอะไรเงี้ยหรือแบบว่า
ก็อยู่ของเราอะคือเราเห็นแหละว่ามันมีแบบคนที่มีความเห็นเชิงลบกับคนไม่มีศาสนาแบบกดดันว่าตายแล้วก็เอาศพไปทิ้งสิอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็แค่ไม่ไปยุ่งกับเขาก็โอเคแต่ก็ควรคอนเซิร์นแหละว่ามันกำลังเป็นปัญหาในสังคมจริงว่าคนมันไม่มีจินตนาการว่ามันมีคนไม่มีศาสนาแล้วเขาก็อยู่ได้ของเขาอะคนอื่นมาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าโดนครอบครัวแบบขู่ทำร้ายไล่ออกจากครอบครัวขับไล่ยิ่งเป็นครอบครัวที่มีความเคร่งศาสนามากๆครับจะมีปัญหาเรื่องนี้แล้วเป็นปัญหาใหญ่เพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ครับว่ามันถูกผิดใครมันถูกมันผิดกันแน่ครับแล้วก็การสมัครงานครับมันนำไปสู่การเลือกปฏิบัติได้ง่ายเอาศาสนาเป็นเครื่อง default ของคนนั้นได้ว่าคนนี้ไม่มีศาสนาฉันไม่รักคุณทำงานประมาณนี้ครับเป็นการพูดทางอ้อมครับว่าคนไม่มีศาสนาเนี่ยเป็นคนที่แปลกเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนดีโดยการในเชิงวัฒนธรรมครับว่าคนไม่มีศาสนาเนี่ยไม่มีพื้นที่หรือไม่มีตัวตนให้คนพวกนี้ได้ยืนยันในสิทธิ์ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วอ่ะเขาก็อาจไม่นับถือศาสนาก็ได้ก็คุยกับเขาปกติใช้ชีวิตอยู่กับเขาอ่ะถ้าบอกว่าศาสนาทุกศาสนาแบบถอนให้คนเป็นคนดีอ่ะอย่างน้อยแน่ๆคือมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอ่ะก็ใช้อันนั้นเป็นหลักในการทำความรู้จักคนอื่นเห็นอกเห็นใจนำก่อนเดี๋ยวที่เหลือก็ตามมาสำหรับคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาหลักแล้วก็นับถือหลายศาสนาหรือว่าคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรป่านมองว่าถ้าเขาจะยังไม่เข้าใจเราอะค่ะมันเป็นเรื่องที่ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันความแตกต่างมันก็ต้องใช้เวลาในการเข้าใจแล้วก็การเรียนรู้อะค่ะเรามาค่อยเรียนรู้แล้วก็เข้าใจกันไปก็ได้ค่ะแต่ว่าอย่างน้อยค่ะถึงแม้ว่าเราจะนับถือต่างศาสนากันมีความเชื่อที่ต่างกันอย่างน้อยคนเราก็เคารพกันนะคะเราเคารพในความแตกต่างของกันและกันนะคะผมคิดว่าคนเราปกติมากครับที่มีความคิดที่แตกต่างกันแล้วผมว่าถ้าเกิดเราเห็นว่าคนที่คิดต่างจากเราหรือคิดที่แตกต่างจากเราเนี่ยครับเป็นคนฝ่ายผิดผมว่าโลกนี้ก็จะอยู่กันไม่ได้ถึงเราไม่มีศาสนาเขาไม่เชื่อเหมือนคุณนะแต่ผมอยากเคารพในคุณนะไม่ไปดูถูกความเชื่อคุณความคิดของคุณแน่ๆมนุษย์เราสร้างระบบความเชื่อที่แตกต่างหลากหลายสืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วค่ะการนับถือศาสนาเป็นเสมือนจารีตและข้อบังคับที่เคร่งครัดของสังคมแต่ปัจจุบันประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกยอมรับกันว่าการเลือกที่จะนับถือหรือไม่นับถือศรัทธาหรือไม่ศรัทธาเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของแต่ละบุคคลเพียงแค่เราลองเปิดใจฟังความคิดที่แตกต่างอย่างเคารพในเหตุผลเบื้องหลังความเชื่อและวิถีปฏิบัติเหล่านั้นโดยไม่ให้ความแตกต่างมาผลักดันให้เกิดความเป็นอื่นรวมถึงไม่นำความเชื่อทางศาสนามาเป็นเครื่องมือตัดสินคุณค่าความเป็นมนุษย์ของกันและกันเพียงเท่านี้ค่ะเราก็น่าจะคาดหวังได้ว่าสังคมเราจะสามารถลดความขัดแย้งที่เกิดจากความไม่เข้าใจกันได้และแม้ว่าจะเกิดความขัดแย้งเราก็สามารถนำเอาความขัดแย้งนั้นมาใช้ประโยชน์เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันจนเกิดเป็นความเข้าใจที่มาจากภายในอย่างแท้จริงตั้งแต่โบราณกาลศาสนาเคยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ในการรักษากฎระเบียบตามความเชื่อของคนในแต่ละสังคมและเป็นสิ่งที่ใช้ยึดโยงจิตใจของมนุษย์การนับถือศาสนาจึงเป็นเรื่องสำคัญแต่ปัจจุบันศาสนาไม่ได้เป็นสิ่งเดียวที่เราใช้ในการยึดเหนี่ยวจิตใจหลายคนจึงนิยามตัวเองว่าไม่ได้นับถือศาสนาใดเลยแต่เขาเลือกที่จะนับถือความเป็นมนุษย์หลักยุติธรรมและยึดโยงจิตใจไว้กับสิ่งที่ชื่นชอบเช่นดนตรีกีฬาเป็นต้นบางคนก็เลือกนำหลักของแต่ละศาสนามาเป็นแก่นแกนในการดำเนินชีวิตบางคนแม้จะไม่ได้นับถือศาสนาแต่ก็นำเอาแนวคิดบางแง่มุมของแต่ละศาสนามาใช้เพื่อหาคำตอบของชีวิตถึงแม้คนในโลกจะยอมรับการไม่นับถือศาสนาของผู้คนแต่เราก็ยังคงต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งมาเป็นเครื่องพึ่งพาทางใจเพื่อที่จะนำพาจิตใจของเราให้ไปสู่ความสุขสงบได้